วิ่งเปลี่ยนชีวิตอาจารย์ถามว่าใครแข่งกีฬาได้บ้างผมก็เสนอตัวว่าผมวิ่งได้นะตอนติดทีมชาติตอนนั้นก็รู้สึกเป็นกังวลกลัวทำให้เสียชื่อเสียงของประเทศครับเข้าสู่ภารกิจวิ่งแบบที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน อย่าบอกว่าคุณจะเอาเสือชีต้าไม่แน่ใจว่าชีต้าจะสู้ได้หรือเปล่าขนาดนั้นและคู่แข่งของต้าก็คือเกินไป ทางอากาศเลยเหรอไปแล้วครับตอนนี้เกี่ยวมาแล้วครับอุ้ยสูสีครับต้าผมก็ใช้ชีวิตเด็กๆครับอยากอยู่กับเพื่อนไม่มีเป้าหมายครับใช้ชีวิตเป็นวันติดเพื่อนเรียนบ้างไม่เรียนบ้างด้วยครับณตอนนั้นทีนี้ก็คืออาจารย์เขาถามว่ามีใครแข่งกีฬาได้บ้างจะได้ส่งแข่งกีฬาชีวะผมก็เสนอตัวว่าผมวิ่งได้นะใจผมไม่ชอบวิ่งก็จริงนะครับแต่ผมไม่อยากยอมแพ้คือไม่อยากวิ่งแพ้คนอื่นนะอยากชนะบ้างอยากลองชนะบ้างอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงครับว่าการขึ้นไปที่อันดับที่สูงขึ้นจะรู้สึกเป็นยังไงตอนที่ติดทีมชาตินะครับก็คือตอนที่เข้ามาในเยาวชนทีมชาติแล้วก็ต้องไต่ขึ้นไปทีมชุดใหญ่ทีนี้ผู้ใหญ่ก็เห็นว่าจะให้วิ่ง100 เมตรเดี่ยวนะตอนนั้นก็รู้สึกดีใจมากครับดีใจแล้วก็เป็นกังวลด้วยตอนนั้นไม่มั่นใจเลยว่าจะทำได้ไหมกลัวทำให้เสียชื่อเสียงของประเทศนะครับณตอนนั้นเพราะมันเราต้องแบกประเทศไว้นะครับเพราะเราไปแข่งในนามทีมชาติการวิ่งให้ผมเยอะมากครับถ้าเทียบกับเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ไม่มีอนาคตไม่มีจุดหมายปลายทางอะไรเลยครับคือจากเด็กที่ไม่เคยสัมผัสอะไรเลยก็ได้สัมผัสณตรงนั้นครับเลยทำให้ผมแบบมีวันนี้ด้วยผมเลยแบบรักมากๆครับเพราะว่าถ้าไม่มีการวิ่งก็ไม่มีผมในวันนี้เลยเป้าหมายสูงสุดในการวิ่งผมนะครับคืออีก4 ปีข้างหน้าอยากจะไปโอลิมปิกสักครั้งหนึ่งครับก็คืออยากไปวิ่งระดับโลกด้วยรายการเดี่ยวครับอยากจะลองไปสัมผัสด้วยตัวเองสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมต้านะครับสออัดดาบบังครับเป็นนักกีฬาระยะสั้นทีมชาติไทยครับสั้นแค่ไหนครับ100 เมตร 200 เมตรมานี้เขาคงไม่วิ่งเมตรเดียวหรอกฮะเดียวก้าวเดียว2 ก้าวก็ถึงแล้วมาเป็นนักกีฬาได้ยังไงฮะคุณจุดเริ่มต้นเลยคือตอนประถมครับอยากเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดคือมัธยมต้นครับเขามีเปิดความสามารถพิเศษกีฬาครับก็เลยสมัครเป็นวิ่งไปแล้วก็ทีนี้ก็ติดเข้าไปเรียนนะครับแต่ก็ไม่ได้ซ้อมจริงจังอะไรเลยครับณตอนนั้นนะแล้วมาจริงจังตอนไหนอะคะตอนเข้าอาชีวะแล้วครับจุดเริ่มต้นที่กลับมาวิ่งครับก็คือว่าอาจารย์นะครับถามว่าใครอยากแข่งกีฬาบ้างกีฬาอาชีวะครับก็บอกว่าผมวิ่งได้นะเขาก็เลยส่งไปครับทีนี้ก็ชนะระดับประเทศครับได้เหรียญทองกับเหรียญเงินมาโอ้ในกีฬาชีวะใช่ครับระดับประเทศนี่ถือว่าเราเริ่มค่อนข้างช้ากว่านักกีฬาทั่วไปไหมช้ากว่ามากเลยครับใช่ครับแล้วทำไงเราถึงพาตัวเองมาเป็นทีมชาติได้นี่คือสุดยอดมากเลยอ่ะก็คือว่ามีรุ่นพี่ที่สิงห์บุรีนะครับที่สนามกีฬาจังหวัดที่ผมซ้อมอยู่เล่นๆวิ่งเล่นอะไรเงี้ยเขาส่งชื่อให้มาคัดกีฬาของสมาคมครับตอนนั้นเป็นรุ่นเยาวชนครับเอาไปแข่งเยาวชนเอเชียครับตอนนั้นก็เทสติดอันดับที่1ครับเวลาที่พอเราเริ่มได้ไปเป็นทีมชาติเราต้องซ้อมหนักเนี่ยระหว่างทางเนี่ยมีท้อบ้างไหมช่วงที่เข้าแม็กแรกคือหนีกลับบ้านบ่อยมากเลยจนโค้ชไปตามกลับมาซ้อมครับใช่ครับใช้เวลาปรับตัวนานไหมฮะปีกว่าไม่ชินเลยเพราะว่าแบบระบบมันเราเคยอยู่แบบสบายมาใช่ครับอิสระมากแต่ตอนนี้แบบมาอยู่ในระเบียบมากยิ่งขึ้นครับแล้วตอนที่เราท้อเริ่มรู้สึกมันปรับตัวยากขนาดนั้นอ่ะเราผ่านตอนนั้นมาได้ยังไงคะก็อย่างแรกเลยก็คือพ่อแม่ให้กำลังใจก่อนครับ2เลยคือโค้ชครับโค้ชเพื่อนร่วมทีมแล้วก็รุ่นพี่ในทีมครับคอยให้กำลังใจครับว่าแบบเฮ้ยมันไม่มีโอกาสที่ใครจะได้มาเป็นแบบนี้นะใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งคือทางสมาคมของผมครับสมาคมกีฬาดูแลดีมากครับไม่ว่าจะเรื่องการฝึกซ้อมหรืออะไรคือจะเทคแคร์ว่าเป็นยังไงทำได้ไหมรู้สึกอะไรมีปัญหาอะไรบอกครับใช่ครับเพราะตอนนั้นก็เครียด
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ครับก็เครียดเป็นธรรมดาสมาคมก็ดูแลอย่างเต็มที่ครับใช่ครับ แรงบันดาลใจในการเป็นนักวิ่งที่คุณบอกว่ามันแค่อยากชนะแค่นั้นเหรอฮะหรือว่ามันมีแรงบันดาลใจอื่นที่คุณอยากจะมายืนอยู่จุดนี้ครับ ที่แรกไม่มีอะไรเลยครับจนมาแข่งซีเกมเวียดนาม คือตอนนั้นได้เงินรางวัลจากผัด4คูณร้อย ครับ แล้วก็เหรียญเงินจาก100 เมตรอะครับก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เอาเงินนั้นอะไปใช้หนี้ให้แม่ครับ โอ้ ทีนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยโอ้โหมันแทบจะครึ่งหนึ่งของหนี้แม่เราแล้ว อืม คิดว่าแบบอยากจะทำอีกอะ อยากจะช่วยอีก อยากจะช่วยอีกอะอยากจะทำอีกอยากจะแข่งอีกอยากจะแบบพยายามมากขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นนะครับครับ จาก ผม วันที่เราเคยคิดจะถอดใจเนาะตอนแรกที่เข้ามาเป็นทีมชาติครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นสถิติเราอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าตอนเข้ามาในสมาคมครั้งแรกครับก็คือ 10.99 นะครับ 10.99 ใช่ครับเกือบ 11 วิครับอีก เกื แค่ อบ จุดเดียว 11เลย ใช่ครับแล้วก็ซ้อมมาประมาณปี 2 ปีครับก็ลงมา 10.6 10.5 10.4 แล้วก็ 10.2 10.1 เลยครับ จนวันนี้มาเป็น 10.1ครับ 10.1 นะคะ โอ้โห นี่คือพัฒนาการเนาะ ครับก็คือก่อนหน้านี้มีรุ่นพี่เหรียญชัยเสียวงศ์ครับเป็นสถิติ 20 ปีที่ไม่มีใครทำลายครับคนแรกที่ทำลายคือน้องครับพุทธิพลบุญสอนของน้องบิว 10.06 นะครับคนที่ 2 คือผมครับ อ๋อ ใช่ครับผมก็คือ สุดยอดค่ะ 10.16 อ่า ห่างกันแค่จุดหนึ่งครับ โอ้โห แล้วรางวัลไหนที่ภูมิใจที่สุดคะ เอเชียนเกมครับภูมิใจในเรื่องที่ทำลายสถิติตัวเอง และเป็นขึ้นเป็นเบอร์ 2 แบบจริง ๆ เลยของประเทศอะครับตอนนั้นครับครับ สุดยอด มันมีแมตช์ไหนที่เราเป็นแมตช์แจ้งเกิด แมตช์แจ้งเกิดคือซีเกมเวียดนามครับบิวเข้าเส้นชัยไปแล้ว เหลือผมที่เข้าที่ 2 ครับตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตัวเองได้ที่เท่าไหร่ ก็เบียดกันเข้ากับสิงคโปร์นะครับ สุดท้ายติดได้ที่ 2 ครับ ก็ดีใจวิ่งไปหาน้องครับ อ๋อ ในตอนนั้นครับแมตช์แรกใช่ อันนั้นคือแมตช์แรก แต่อยากจะบอกในฐานะของคนไทย ครับ มันจะมีอีกแมตช์หนึ่ง ครับผม ที่กัมพูชา ครับผม คือตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยแมตช์นั้น 200 เมตรคือผมเข้าที่ 1 ครับ แต่บิวก็กล้ามเนื้อกระตุก ตรงประมาณเลย100 เมตรมาแล้วนะครับ อ่า ผมก็ไม่ได้ดีใจเลย ก็วิ่งไปดูน้องก่อน อ่า ใช่ครับ คือแต่สำหรับพวกเราคนไทยเนาะ ครับ เรานั่งเชียร์ เราดูกันอยู่เนี่ย ครับ โอเค ทุกคนรู้จัก บิว บิวอยู่แล้ว ใช่ครับ ถูกไหมคะ แล้วพอบิวเจ็บไปเนี่ย หมดละ หมดแล้วใช่ไหมคนไทยก็จะมีความแบบ แต่มัน จะยังไงดี จะได้เหรียญไหม เออ จะทำต่อได้ไหมใช่ไหมครับ แต่วันนั้นก็คือวันแจ้งเกิดของต้าเลยนะ ที่ทำให้พวก ครับ เราได้เห็นเลยนะว่าแบบ โห เราหวังพึ่งกรีฑาไทยได้จริง ๆ อ่ะ ครับ ของเราเก่งของเราเก่ง แล้วหลังจากที่ 200 เมตรอ่ะ ต้าก็ไปคว้าเหรียญทองอีกรายการหนึง 100 เมตรครับ 100 เมตรใน ใช่ครับ ครั้งนั้นเลยใช่ไหม ใช่ครับ ครั้งนั้น ครั้งนั้น คว้าอะไรได้มามั่ง 100 เมตรก็ได้เหรียญทองนะครับ ก็คือก็ตัดสินด้วยภาพถ่าย คือเส้นจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมกับสิงคโปร์จะเข้าเบียดกดหัวกัน อืม ชนะอันแค่เสี้ยวเดียวครับ มัน ชนะด้วยแบบภาพถ่ายเลยใช่ไหม ภาพถ่ายครับ ใช่ครับ โอ้โห ตอนนั้นก็ได้เหรียญทองมาอีก1 เหรียญครับ โอ้โห สมมติว่าถ้ามีน้องๆ ที่เขาสนใจอยากจะเป็นนักกีฬา รักการที่อยากจะเป็นแบบนักวิ่งอย่างเงี้ย มีอะไรจะแนะนำไหมครับ คือถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นนักวิ่งอย่างผมจริงนะก็คือตั้งใจเลย มีระเบียบนะครับ มีระเบียบตั้งใจกับฝึกซ้อมนะครับอีกอย่างหนึ่งคือในโลซ่านะครับก็มีโครงการโฮมฮักนักกีฬาน้อยครับ ก็คือเข้าไปดูได้เลยครับ เพราะว่าเขาก็จัดการแข่งขันมา 6 ปีแล้ว เป็นเว็บไซต์เหรอ มันเป็นเว็บไซต์มันในนั้นมีอะไรบ้าง ก็มีการฝึกสอนนะครับ อาจจะเป็นพื้นฐาน ครับ ใช่ครับของการวิ่งนะครับ อืม จัดระเบียบร่างกายยังไง ใช่ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ครับผม คะ บางทีอาจจะไม่เคยไม่ได้ไปเจอโค้ชจริง ใช่ ๆ แต่ ไม่ได้มี เรียนรู้ โอกาส ได้จากต เรี ร ยน ง รู้ นี้ ครับผมยัง ครับ ดีหน่อยครับ จริง ดีมีโอกาสเยอะ ครับ เดี๋ยวนี้นะโซเชียลก็มีประโยชน์ตรงนี้แหละ ครับ จริงค่ะ แล้ววันนี้ต้ามาความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ ก็คืออยากจะเอาเงินก้อนหนึ่งครับ อยากจะบริจาคให้เด็กที่แบบขาดโอกาสในการเล่นกีฬามากกว่าครับเพราะว่าเด็กบางคนอยากจะเล่นกีฬา แต่ก็ไม่มีอุปกรณ์ที่จะเล่น อืม เช่นฟุตบอล เช่นอะไรพวกนี้บางคนเขาไม่มีจริงๆครับ อืม ก็อยากจะให้เขาได้สัมผัส โอเค ใช่ครับ งั้นวันนี้มาโชว์ฝีมือ ใช่ครับ ความเร็วให้พวกเราดูนะคะฝีเท้านะคะ ครับผม พร้อมไหมคะ พร้อมครับผม เชิญค่ะ ครับ สวัสดีครับต้าครับ ดีใจที่ได้เจอตัวจริง คือเห็นในสนามด้วยว่าตัวเล็กโหนี่ร่างดีมากเลย สูงมาก ทรงดีมากเลยนะ ตัว ครับ เล็กจริง ๆ ด้วยฮะคุณดูตัวเล็กไปเลย ผมจะไม่ใช่น้องนะ ครับ เราเริ่มวิ่งตอนอายุเท่าไหร่นะครับ จริงจังน่าจะ18ครับ
18 คือถ้ามองจากมุมผมเนี่ยคือเขาเริ่มช้าไปหน่อย คือทางโลซ่าเขาทำโครงการชื่อว่าโฮมฮักนักกีฬาน้อยเขาทำมาเป็นปีที่ 6 แล้ว ครับ ปีนี้หลักสูตรก็คือคิดแอตเลติกเป็นหลักสูตรที่ได้รับการยอมรับจากเยอรมันนะครับ คือเขาปูพื้นฐานให้เด็กอายุ 8 ถึง 12 วางรากฐานทักษะให้เด็กๆ เติบโตขึ้นเป็นนักกีฬาอาชีพได้ในอนาคต ไม่ใช่แค่วิ่ง ครับ โอ้เยี่ยม เป็นหลัก ย สูตรที่ทางโลซ่าตั้งใจมากเลย ลองนึกภาพถ้าต้า เริ่มเล่นตอน 8 ขวบอะอย่างมีพื้นฐานน่ะวันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น โหผมว่าน่าจะพัฒนาได้ไวมากกว่าครับใช่ครับ ผมว่าตรงนี้เป็นการเปิดโอกาสแล้วก็สร้างอนาคตทีมชาติ ครับ แต่ก็ยังไม่ช้าเกินไป ครับ วันนี้ครับเราจะปูพื้นฐานให้กับ 2 นักวิ่ง ที่จะมาปะทะกับต้า บนเวทีซูเปอร์100 เรามีปัญหาเรื่องการออกบล็อกสตาร์ทใช่ไหม ใช่ครับ พี่เนี่ยมี 2 นักวิ่งเขาจะมาเทรนเรา ครับ คนหนึ่งจะวิ่งเร็วมาก อืม 4 คูณสร้อย หอย100 เมตร คุณร้อยสิอันนี้เป็นวิ่งราวแล้ว โอเคแต่มีคนหนึ่งฉายานักวิ่งผมไม่กระดิกเราเลยได้เจอ 2 ท่านนี้นะครับ ผม ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ เหมือนจะรู้แล้ว ดิฉันวิ่งเร็วมากนะคะอยากจะ ขอเป็นอีกท่านหนึ่งคุณ ไม่ใส่กระโปรงค่ะ โอเค อยากให้ครูลงเหลือเกิน ตอนเด็กๆแข่งวิ่งนะ โอ้ ท่านผู้การครับ อุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเชิญกรรมการ 2 ท่านนะครับ มาพี่หอยมา อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะแหม ซ้อมก่อน เอ้ย ข่มขวัญคู่ต่อสู้ ผมบอกเลยว่ารองเท้านุ้ยนี่เหมาะกับการวิ่งมาก เออ ถอดไหมล่ะนุ้ย ถ้าส้นสูงของนุ้ยชนะพี่หอยได้ก็ไม่รู้จะเอาหน้าพี่ไปไว้ที่ไหนแล้วนะ ก็เอาไว้ที่เดิม เดี๋ยวฟังซาวด์ก่อน ครับ ทีมงานขอสัญญาณครับ ตอนนี้ต้องทำไงครับ จะต้องเข้าที่ประ ต้อง จำ เข้า ที่ ที่ แล้ว เข้าที่ อ๋อ ครับ อันนี้เหรอ เสียงออนโยมาร์กต้องเข้าที่ครับ วิธีการคือยังไงฮะ เดี๋ ใช้ ยว อะไร จะทำให้ดูกัน โอเคโอเค ต้องให้เขานิดนึงนะ ศึกษาหน่อยศึกษา อืม เราจัดบล็อกกันครับ ประมาณ อืม 2 ฝ่าเท้าเราใช่ไหมครับ อ่า ตัวแรกครับ เอาข้างที่ไม่ถนัดอยู่หน้าครับ อ๋อขยับได้ ใช่ครับ อ่า แล้วประมาณนี้นะครับ อีก1 อันออนยูมาร์กใช่ไหมครับ แล้วก็ลงไปครับ โอ้โห ไม่กระโดดแบบเมื่อกี้ได้ไหม พี่หอยทำท่า โอ้อะไร นี้ เข่า ข้างบนอะไรอ๋อข้างบนเข่าจอยจอยแล้วเสียงต่อไปครับ แล้วมันจะต่อเนื่องเลย ประมาณนี้เลย อ่า นี่คือการแข่งขันวิ่งระยะทาง 5 เมตร โถ คัดเลือกผู้ชนะไปเจอกับต้า ต้องจารึกไว้เลยนะ ผมมีกฎมารองรับด้วย คัดเลือกเพื่อจะไปเจอกับ เจอต้า ให้เขาได้เรียนรู้จากเรา ให้เขาได้เรียนรู้จากเรา รอเจอคู่แข่งนะ วัดก่อนวัด ประจำที่ครับ เชิญครับ คนละทาง นี่ฝั่งนี้ นะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เต็มตัวนะ ทีมงานสัญญาณมาครับ มา โอเคเอ้ย เต็มตัวนะครับอันนิ้วเกินนิดนึงเป็นไรไหม เป็นนะครับ เป็นนะไปแล้วครับไปนุ้ยครับนุ้ยเร็วกว่านุ้ยเร็วอ่ะ ใส่ส้นสูงด้วยนะ อยากดูภาพสโลว์ไหมฮะ ไม่ต้อง เมื่อกี้ก็สโลว์ไม่พออีกเหรอสโลว์กว่านี้เหรอ เวลาที่ได้คือ 0.276 ครับ เฮ้ยนุ้ยมีสู้นะ ถือว่าดีไหมฮะ เอาเป็นว่า 0.276 ผมคิดว่าไม่ต้องแข่งกับต้าแล้วครับ ทำไมอ่ะ เพราะว่าผมว่าเปลืองเวลาออกอากาศ จริงป่ะเมื่อกี้คุณได้ยินเสียงอะไรดังกรับไหม เสียงเข่าพี่ ใช่ไหม ดังรั่นดังกรุบกรับกรุบกรับ โหมันต้องใช้แรงนะ มันไม่ได้แบบ ให้เข้าใจว่าคนทั่วไปประมาณนี้ ขอบคุณพี่นุ้ยขอบคุณพี่หอยครับ ขอบคุณนะ รั เฮ้ยคุณเก่งมาก ต้าครับ จงๆ พี่ซุปง่าย ๆ เลยจริง ๆ แล้วกรรมการพี่ 2.76 ผมขอท้าต้าแบบหารครึ่ง ฮะ 1.38 ขอเร็วกว่ากรรมการ ครับผม เดี๋ยวให้ทีมงานจัดอุปกรณ์ก่อน ได้ ทีมงานครับ รบกวนครับ จัดเวทีครับ อุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ รบกวนน้องต้าประจำที่ครับ เราท้าต้าที่ 1.38 นะครับ ไม่หันหลังนะ ไม่หันหลังนะ เล่นไปแล้วนะ พื้นสนามเราไม่ใช่สนามจริงนะครับ ดังนั้นเวลาก็คงจะช้ากว่าเวลาแข่งจริงครับ ทีมงานครับ สัญญาณครับ เอาแล้ว นี่เนี่ยเท่อะ เนี่ยเนาะ ไม่ดูแรงทำไม่ได้กู ไปแล้วครับ โอ้โหพอแล้ว 1.3 ครับ เฮ้ย โอ้โห เร็วมากครับ เร็วมาก เร็วมาก เร็วมากเร็วมาก เราเอง
ระแวงจะ ระแวงตัวนี้ใช่ไหม ทะลุ คือถ้าเขาเร็วกว่านี้ครับ ใช่ ทะลุควรจะหยุดไม่ได้ สรุปเบื้องต้นนะครับ โจทย์แรกเล็กๆของเราต้าทำสำเร็จครับ ลมมาถึงนี่ ท่านผู้การครับโจทย์ต่อไปยิ่งใหญ่มาก เราท้าต้าในสนามแข่งขันครับต้าครับรบกวนยืนตรงนี้ครับท่านผู้การครับเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับ วิ่ง 100 เมตร แบบที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนบนโลกใบนี้ครับ ไปที่สนามศูนย์กรีฑาแห่งชาติครับ โอ้ เราซ้อมที่นี่ ครับ เราซ้อมที่นี่นะ กรรมการทายครับ อย่างที่ผมเกริ่นนำครับว่า ไม่เคยมีมาก่อนบนโลกใบนี้ ท้าวิ่งแข่งกับเขาครับ คุณมีพิรุษผม พี่ บอกเลย พี่ ว่า คิดว่า สิ่งที่วันนี้ที่เกิดขึ้นน่ะทีมงานมีพิรุธมาก แล้ว คนคนนั้นคือป๋องกับพล กับคน เขาไม่มาอยู่ตรงนี้ อ่า เขาวิ่งเขาวิ่ง เดี๋ยวก่อนครับ พี่ชื่อเมื่อสักครู่วิ่งได้เหรอครับ เขาเคยพูดเสมอว่าเขา อ่า ค้ำทุกวงการ อ๋อเขาค้ำทุกวงการ อาจจะมาอยู่ในการ ตรงนี้ก็ได้ กรีฑาก็ได้ แต่สภาพเขาพอๆกับพี่เลยนะ เข้าใจว่าต้าเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ครับผม ป๋องกับพล ครับ แต่ว่าบารมีต้าไม่ถึงไม่สามารถสู้พี่ป๋องได้ จริงๆ เราไม่กล้าพี่ป๋องมาครับ ค่ะ เอาเป็นว่าไม่ใช่มนุษย์ครับ อย่าบอกว่าคุณจะเอาเสือชีต้า ผมไม่แน่ใจว่าชีต้าจะสู้กับตัวนี้ได้หรือเปล่า ขนาดนั้น ผมไม่แน่ใจนะ แต่ชีต้าได้ชื่อว่าเร็วที่สุดในโลกนะ ผมรู้ คือ หมูเด้ง หมูเด้ง กระดึ๊บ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  ต้าแข่งกับหมูเด้ง อ่าผมหมูเด้งเลย แต่ว่าหมูเด้งไม่ควรจะออกจากสวนสัตว์ไม่ใช่ทั้งหมดครับ ครับ และคู่แข่งของต้าก็คือ เฮ้ย เฮ้ย เกินไป ทางอากาศเลยเหรอ คนวิ่งแข่งกับเหยี่ยวบิน โอ้โห ปล่อยตัวพร้อมกันครับ เหยี่ยวบินน่ะบินเร็วมากครับ ต้องบิน 100 เมตร แล้วก็ต้าวิ่ง 100 เมตรครับ โอ้ คนแข่งกับเหยี่ยวครับ โอ้โหหนักกว่าชีต้าอีกครับผมว่า โอ้โห ผมว่าเร็วนะ คนแข่งกับเหยี่ยวครับ คือผมว่าเรื่องนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อน แต่เป็นเรื่องท้าทาย ต้าครับความยากของโจทย์นี้คือ เหยี่ยวเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะบินอย่างเดียวหรือบินไปจิกไป ครับ ต้าต้องเร็วกว่าเขา ครับ ในระยะทาง 100 เมตร ครับ ต้าครับ ไหวเหรอ เห็นคู่แข่งบินแล้ว ยังไงดีครับ ก็เสียวอยู่เหมือนกันครับ เสียวจะแพ้ครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แต่เชื่อว่าต้าชอบโจทย์ที่ท้าทาย ครับผม คู่แข่งเก่ง ครับ เรายิ่งแกร่งเนาะ ครับผม สู้เหยี่ยวนะ ครับผม พวกเราครับกำลังใจให้กับต้าครับ วิ่งแข่งกับเหยี่ยวครับ นี่ การวอร์มนี่สำคัญขนาดไหนครับต้า ก็อย่างแรกเลยการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ ครับ แน่นอนครับ อยากให้กล้ามเนื้ออบอุ่น กล้ามเนื้อ ให้เขารู้ว่าเราต้องทำภารกิจหนัก ใช่ครับ ให้เตรียมตัวนะ ใช่ครับ เตรียมตัวครับ โค้ชที่อยู่ข้างๆเรานี่อาจารย์เอกวิทย์ไหม ใช่ครับ อาจารย์เอกวิทย์ ก็ ช่วยต้าอะไรบ้างครับ ก็เทรนดูแลเรื่องก็เวทครับ เวทด้วย แล้วก็จัดท่าทางการวิ่งครับ อ๋อ จัดท่าทางการวิ่งด้วยครับ อาจารย์เอกวิทย์ก็ดูแลหลักสูตรคิดแอตเลติกด้วยนะครับ ครับ ร่วมกับโฮมพักนักกีฬาน้อยนะครับ ผมว่าจริงๆ แล้วมันเป็นภารกิจที่ค่อนข้างยากนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการที่มนุษย์จะแข่งกับเหยี่ยวเนี่ยเป็นเรื่องยากลำบาก มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถทำได้ เหยี่ยวเป็นสัตว์ที่มีความเร็วสูงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันต้าก็เป็นนักวิ่งชั้นนำของประเทศ ซึ่งความเร็วเนี่ยใกล้เคียง 10 วินาที เพราะฉะนั้นการที่เหยี่ยวจะชนะต้าก็ไม่ใช่ง่าย มันเป็นภารกิจที่ท้าทายต้องลองดูครับ ในกรณีของนักวิ่งเนี่ยหรือนักกีฬาทั่วไปเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดการยืดเหยียดเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นการอบอุ่นร่างกายเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อตื่นและพร้อมที่จะทำงาน และสามารถหดตัวได้ด้วยความเร็วสูงอันนี้เป็นสาระสำคัญของการยืดเหยียดนะครับโลกปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าถึงองค์ความรู้ได้ง่าย เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆ ที่เด็กจะมาใช้ในการฝึกซ้อมเนี่ยมันสามารถเรียนรู้ทางออนไลน์ได้ ซึ่งขณะนี้ทางโรซ่าเองร่วมกับสมาคมกรีฑาก็ได้ทำหลักสูตรออนไลน์ ที่จะทำให้ทุกท่านสามารถเข้าถึงการเรียนรู้พื้นฐานการเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างที่อาจารย์เอกวิทย์เกริ่นเมื่อสักครู่ครับ ถ้าหากว่าคุณครูหรือผู้ปกครองสนใจเนี่ยสามารถไปศึกษาหลักสูตรของเราได้โฮมฮักนักกีฬาน้อยปีที่ 6 นะครับ คิดแอตเลติกนะครับ ตรงนั้นอาจจะมีข้อมูลที่มีประโยชน์มากมายอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ครับผม ภารกิจของเราคือต้องเร็วกว่าเหยี่ยวนะ ครับ แต่เนื่องจากว่าเราไม่เคยแข่งมาก่อนพี่สุให้โอกาสต้า2 ครั้ง ครับ ถ้าครั้งแรกยังไม่เร็วกว่าเขาให้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง ได้ครับ โอกาส2 ครั้งนะต้านะครับ ผมครับ พวกเราครับกำลังใจให้น้องต้าครับ เข้าสู่ภารกิจครับ
อนนี้นักกีฬาเข้าสู่จุดสตาร์ทแล้วครับ น้องเหี่ยวก็มีผู้ควบคุมนะครับ จุดสตาร์ทก็คือจุดเดียวกันนั่นแหละครับ พร้อมนะครับ ไหนแล้วครับตอนนี้เหี่ยวช้ากว่านิดนึงนะครับตอนนี้อุ้ยสูสีครับเหี่ยวมาแล้วครับ เฮ้ย ต้านำครับ เฮ้ย เฮ้ย ต้าเร็วกว่าและต้าเข้าเส้นแล้วครับโอ้โห เฉียดมากเฉียดมาก ภารกิจนี้ของต้าผ่านครับ เย้สุดยอด แข่งขันนัดพิเศษนะครับ น้องต้าเฉือนเอาชนะ น้องเหี่ยวได้ครับ เย้ ยอดเยี่ยมครับต้าครับ ที่กลางเวทีเลยครับท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับต้าสรอัตเขาอาจจะค้นพบความสามารถตัวเองช้า แต่ในที่สุดเขาก็ค้นพบและเป็นกำลังสำคัญของลมกรดทีมชาติไทย ทั้ง 3 ท่านได้รู้จักกับต้ารู้สึกยังไงบ้างครับ วันนี้กลับไปพร้อมกับฉายาใหม่นะคะ ก็คือ นักวิ่งไวกว่าเหยี่ยว อ๋อ ดีใจอะที่วันนั้นวันที่ต้าสับสน วันที่ต้าท้อว่าจะเอายังไงดี แล้วเลือกที่จะกลับมา เลือกที่จะกลับมายืนบนทางเนี้ยขอบคุณทุกแรงสนับสนุนของต้าไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโค้ชหรือเพื่อนร่วมทีม ใครก็ตามที่ทำให้ต้ากลับมายืนตรงนี้ เพราะว่าต้ามันเหมือนฟ้าประทานด้วยนะ ส่วนหนึ่งนะไอ้ของที่เราได้มา เพราะว่าเราอะจะว่าไปเรามาช้ากว่าคนอื่นจริงๆอะเนาะ ครับ ใช้เวลาแค่ 4-5 ปีเองอะเอาเหรียญทองมาให้ประเทศชาติได้ตั้งขนาดเนี้ยซึ่งขอให้มั่นคงกับเป้าหมายต่อไป เพราะว่าต้ามายืนตรงนี้ได้ก็เพราะว่าเป้าหมายชัดเจน ครับผม เฮ้ยเรากำลังทำเพื่อคนที่เรารัก เราทำเพื่อแม่ แล้วมันเริ่มใหญ่ขึ้นจากคนในครอบครัวเป็นคนในประเทศแล้ว ครับ ยึดเส้นทางนี้ไว้นะ แล้วพวกเราคนไทยพร้อมที่จะรอเชียร์นักวิ่งเร็วกว่าเหยี่ยวตาค่ะ ขอบคุณค่ะ ผมว่าคุณคือความสุขของคนไทยนะครับ แล้วก็รวมถึงนักกีฬาทุกๆคนด้วยนะฮะขอบคุณมากๆ พวกเรา 3 คนให้ผ่านครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ต้าครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของต้า ครับ เรื่องราวความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อม เรื่องราวความฝันของต้า ให้พี่ๆโรซ่าแฟมิลี่ฟู้ดทราบพี่ๆโรซ่าเขารู้จักต้าเป็นอย่างดีครับ ครับ และเขายินดีมากที่จะมอบความฝันนี้ผ่านต้าไปยังน้องๆรุ่นหลังนะครับ ครับผม ขอมอบงบประมาณให้ต้าเพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆนะครับ 40,000 บาทจากโรซ่าแฟมิลี่ฟู้ดครับ และมีอีกหนึ่งความฝันพิเศษตั้งใจอยากมอบให้ต้าครับรบกวนต้าหันไปมองด้านนั้นครับ เดินหน้า 49 ครับต้าครับ แล้วก็ปิดตาไว้ก่อนนะครับต้าครับ ทีมงานครับ ขอความฝันพิเศษให้ต้าจากโรซ่าแฟมิลี่ฟู้ดครับ โอ้โหเยอะเชียว ตาครับ เอามือลงก่อนครับ แล้วก็หันมามองได้แล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่คือโภชนาการที่หลากหลายจากโ o ซ่า Family Food นะครับ เชื่อว่าถูกปากพวกเราเป็นอย่างดีครับ มอบให้ต้าไปรับประทานกันกับเพื่อนๆ ในค่ายพักนักกีฬานะครับ ครับผมครับ จะปรุงสดก็ได้นะครับ หรือว่าจะอุ่นแล้วรับประทานเลยก็ได้ยำปลากระป๋องเคยลองไหม เคยครับ ของโปรดพี่หอยเลย ทั้งหมดนี้นะครับ ขอมอบให้ต้าไปแบ่งรับประทานกับเพื่อนๆในทีมนะครับ ทั้งหมดนี้มอบให้กับต้าครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ต้าครับ ในวันที่เราทำความฝันได้สำเร็จ ในวันที่เราสามารถติดทีมชาติ และในวันที่เราสามารถก้าวขึ้นไปคว้าเหรียญทองได้เนี่ยต้ารู้สึกยังไงกับตัวเอง แล้วอยากพูดความรู้สึกของเรากับใครมากที่สุด พี่ชายกับ ต้าครับ ถ้าพี่ชายต้าอยู่ที่กล้องตัวนี้นะครับ เขาจากไปแล้วอ๋อครับพี่ชายกับพ่อใหญ่ อ๋อ เขาจากไปแล้ว ขอโทษนะครับ แล้วพี่เขาเห็นในวันที่เราติดทีมชาติไหม ไม่เห็นตอนติดอ่ะไม่เห็นตอนติดทีมชาติใช่ครับ พี่ชื่ออะไรเอ่ย แชมป์ครับแชมป์ ถ้าต้าสามารถสื่อสารกับพี่แชมป์ได้นะครับ และพี่ซุปเชื่อว่าพี่แชมป์สามารถรับรู้ถึงข้อความของต้า
ต้าจะบอกอะไรกับพี่แชมป์ต้าพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับ ก็ทำได้แล้วที่เคยคุยเคยโม้ไว้ก็คือทำได้แล้วก็ถึงจะไม่ได้มาทำผมให้ตอนรับเหรียญก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าทำได้ขอบคุณครับ ครับ พี่ซุปเชื่อว่าพี่แชมป์รับรู้เข้าใจ ครับ และมีความสุขเหมือนกับพวกเราชาวไทยทุกคนที่รู้สึกกับต้า รู้สึกขอบคุณที่ต้าและนักกีฬากรีฑาทุกคนตั้งใจมุ่งมั่นฝึกซ้อม ไม่ว่าการแข่งขันครั้งนั้นมันจะชนะหรือไม่ชนะ อยากให้รู้ว่าพวกเราขอบคุณและขอส่งกำลังใจให้ต้าก้าวสู่ความฝันที่ต้องการ นี่คือลมกดทีมชาติไทยของเราครับต้าสรอัดครับขอบคุณมากที่มารายการนะครับต้าครับขอบคุณมากครับพวกเราครับต้าสรอัดครับ คือสายตาของสมาคมกีฬากรีฑาแม่นยำมาก แม่น นะ ยำจริง เห็นเด็กคนหนึ่งวิ่ง 11 วิอะฟูมฟักจนเหลือ 10.16 อ่ะ จริง คือถ้าใครเป็นนักกีฬาจะรู้ว่า ไอ้จุดหนึ่งเนี่ย มีความหมาย โอ้โห มาก กำแพงมันมหาศาลมากนะ แล้วนี่คืออีกหนึ่งความหวังของกรีฑาไทยเลยนะ ครับ แล้วคือเขาต้องเข้าตาจริงๆนะไม่ว่าเขาจะไปไหน คนก็จะดึงเขากลับมาเขาต้องเห็นนะคะ ใจเขาด้วยนะ ค่ะ วิธีคิดเขาด้วย สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ